Yari, yari, yaso, pole, pole, tiki. Yari, so, pole, tiki. Yari, so, pole, tiki. Sa, me, ole, po, yuki.Glossy, glossy, glaller, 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 dewy. Glossy, glaller, ne dewy. Glossy, glaller, ne dewy. Baby, baby, jolla.ถ้าเธอเห็นใจก็หลอมรวมกันตัดไม้อย่าตัดทั้งต้นเหลือไว้ให้นกพญาไฟมาพักหนึ่งกินตาลุตาลุกาทอกาทอกาทอยาวGogon nu keki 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 kobi Gogon nu keki kobi Kobi keki kopiri Takelu nimoผ้าสีแดงบนไหล่เขาห่มผ้าสีแดงสรรพสิ่งจะอยู่ได้อย่างไรป่าดิบเขากลายเป็นป่าเต็งรังป่าเต็งรังกลายเป็นป่าผาสรรพสิ่งก็สูญสิ้นขอบคุณมากครับผมป่าดิบเขาจะกลายเป็นป่าเต็งรังป่าเต็งรังจะกลายเป็นป่าผากป่าผากลักษณะของป่าผากก็จะเหมือนหน้าผากผมหน้าผากมือแซกโซโฟนด้วยนะครับมือเบสด้วยครับหลายคนเลยนะครับสรรพสิ่งก็จะอยู่ยากนั่นหมายความว่าเราต้องช่วยกันดูแลป่าใช่ไหมครับใช่ไหมครับผมจะบอกว่าเสือดำด้วยนะครับเมื่อกี้ก็มีเล่นไปหลายคนแล้วนะผมเป็นปากิญญอครับปากิญญอที่แปลว่าข้าคือคนและอีกความหมายหนึ่งที่แปลว่าเรียบง่ายนะครับก็เหมือนบทเพลงที่ผมเล่นร้องไปเมื่อกี้นะครับมีความเรียบง่ายมีทำนองหลักให้ทำนองเดียวครับร้องวนไปวนมาและใส่บททาเข้าไปบททาก็คือบทกวีของคนปากิญญอครับที่มีเนื้อหาพูดถึงประวัติศาสตร์ตำนานนิทานเรื่องเล่าและคติสอนใจเมื่อก่อนเขาจะถ่ายทอดกันแบบมุปฐานนะครับคือปากต่อปากซึ่งสมัยนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าโรงเรียนและมหาลัยกลายเป็นความหวังใหม่ของครอบครัวเราและก็ชุมชนนะครับก็น่าเสียดายนะครับวันหนึ่งเตนาเดินทางออกจากป่าเพื่อที่จะ
บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตคนปากกิ่งกับป่าว่าคนกับป่าอยู่กันยังไงนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่คนข้างล่างให้ความสนใจคนในเมืองให้ความสนใจนะครับแต่คนปากกิ่งเองกับไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับหันไปเล่นดนตรีสากลเพราะมันเล่นง่ายกว่าเพราะกว่าสนุกกว่าผมไม่ได้ว่าใครที่ไหนครับผมเองผมจบม.6ผมก็มาเรียนต่อดนตรีสากลครับเรียนดนตรีเล่นดนตรีอาชีพแล้วก็ทำงานเพลงด้วยนะครับยอดแจกถล่มทลายเลยครับรู้สึกตันกันครับมาวันหนึ่งผมก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยเราใช้ดนตรีของคนอื่นเนี่ยเรามาพัฒนาตัวเองเนี่ยและของเราอ่ะของเราไม่มีส้นตีนเลยบ้างหรือวะส้นตีนที่นี่หมายถึงรากเหง้านะครับคนปากกิ่งสมัยก่อนส้นเท้าเขาหนามากครับหมายความว่าเขาจะเดินไปไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องใส่รองเท้าไม่ต้องมีรองเท้าบทเพลงประสานที่ดีหนึ่งเพลงครับจะต้องมีการวางรากฐานหรือว่าเบสที่ดีมาก่อนและสเต็ปต่อมาก็จะดีเมโลดี้ที่ดีก็จะตามมาเราก็กลับมาคิดว่าเออแล้วเราทำไมไม่ทำของเรารากเหง้าของเราให้มันแข็งแรงแล้วก็ไปไกลไปด้วยกันไกลพุดๆไปเลยนะครับอันนี้ก็ทำให้เราคิดทบทวนซึ่งถ้าดนตรีเนี่ยรากเหง้าผมก็คือเตนากูนั่นเองเพราะว่าพ่อก็เล่นให้ฟังตั้งแต่เด็กครับผมก็เริ่มจากศึกษาแล้วครับและผมเองก็ไม่ได้สร้างดนตรีใหม่ไม่ได้สร้างเตนากูใหม่ครับผมแค่ศึกษาแล้วก็มองเห็นคุณค่าและปัญหาของมันแล้วนำมาจัดการโดยวิธีของผมเพื่อได้ส่งต่อคุณค่านั้นไปนะครับแล้วทำไมคนปากกิ่งต้องเล่นเตนาและผมเป็นคนเตนาดูสถิตินี้นะครับคนปากกิ่งทั่วโลกมีอยู่9ล้านคนครับทั้งในไทยพม่าและประเทศที่3และนี่คือจำนวนที่เล่นเตนากูครับเมื่อวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งจะสูญหายไปเนี่ยปัญหาของมันก็คือขาดผู้สืบทอดผู้ถ่ายทอดถ้าเป็นดนตรีก็ขาดกระบวนการพัฒนารูปแบบหรือวิธีการเล่นที่น่าสนใจอันนี้แบบวิชาการเลยนะครับซึ่งในฐานะเราเป็นเจ้าของวัฒนธรรมเนี่ยเราควรทำยังไงดีให้กระบวนการเหล่านี้กลับมาก็เริ่มจากศึกษาแล้วก็มาทำดูเล่นดูทำดูว่าแบบดั้งเดิมเป็นยังไงจะสามารถ develop ได้พัฒนาได้ในส่วนไหนแบบดั้งเดิมเป็นยังไงแบบไม้ทั้งท่อนกับไม้ไผ่ครับเป็นลูกบิดมาปรับใช้ลูกบิดเป็นลูกบิดกีตาร์ไหมหรือว่าลูกบิดเบนโจดีภาคไฟฟ้าหรือว่าปิกอัพควรจะเป็นลักษณะไหนถึงจะเหมาะสมกับเครื่องดนตรีตัวนี้แล้วนั่นคือสิ่งที่ผมทำกับรากเหง้าผมครับจากนี้ผมอยากเห็นเตนากูเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกและอยากเห็นคนปากกิ่งทั่วโลกกลับมาหันกลับมามองเตนากูเพราะว่านั่นคือของเราและคือรากเหง้าของเราและนั่นคือความฝันของผมครับและผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นครับตับลือแปลว่าขอบคุณนะครับในภาษาปากกิ่งนะครับเพลงต่อไปจะเป็นเพลงที่ผมเขียนให้กับบ้านนะครับชื่อว่าบ้านปฏิลองฟังดูนะครับบ้านขันกลางป่าใหญ่เกยอโพกลางป่าใหญ่เตนาส่งเสียงกรูกรูเย็นมาให้คิดถึงบ้านเกิดยายตื่นมาเหยียบครกกระเดื่องแม่ตื่นมาช่วยฝัดข้าวตาไปดูกับดักเธอพ่อย่างหนูข้างต่อไป
ผาติโพไม่ฟังใครเสียงจากใจไม่ต้องพูดเข้าป่ายิงนกยังเพลิดเพลินนอเสดาหายไปในเมืองบ้านดอยคิดถึงเงียบเหงาชอบโอเลิฟปาโดปูกินยอพอเลิฟปาโดปูเป็นอากูซอสครูครูคลิเซยูที่ลักกับปูชอโอเล็บปาดปูกินยาพอเล็บปาดปูเป็นอากูซอสครูครูคลิเซยูที่ลักกับปูเย็บพีพีRatter your boo, your momo. Ratter your boo, your poo poo. Let go get you, your papa. Ratter for you.I get you, yeah, papa, get to know you.มือแค่นั้นก่อนเดี๋ยวเวลาผมจะหมดครับเพลงต่อไปผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร้องรับด้วยกันนะครับเพลงนี้ชื่อว่าดูเลเลออเลในเพลงนี้หมายความว่าคิดคำนึงหรือว่าห่วงคำนึงนะครับสมมติว่าทุกคนที่นี่เป็นพี่เอกนะพี่เอกแซกโซโฟนนะลองดูนะดูเลเลออเลดูเลเลออเลดูเลเลออเลออเลดูเลเลออเลออเลแบบนั้นนะครับผมช่วยกันนะครับทุกคนนะ
kalem hap kotagam kalem ben yapo kalem bang sage kalem du lele ale lele ale du lele ale ale du lele ale ale du lele ale du lele ale du lele ale ale du lele ale ale pipi a pipi shapo bi he on the boo ripalo baba lipado ke on the shop du lele ale ale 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 Do lele ale ale Do lele ale ale Kuala puto mepa Shiyuka hake owa Du lele ole ole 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 So Thai nang ole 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 Du lele ole ole ตับเลี้ยงก็น่ากันแน่นอนขอบคุณครับ